การสร้างความมั่งคั่งโดยส่วนใหญ่เราเลือกทำได้2วิธีนะครับ1คือการหาเงินหรือรายได้ให้มากขึ้น2ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้วิธีแรกเป็นวิธีที่ดีแต่อาจต้องใช้เวลานานสักหน่อยและขึ้นอยู่กับปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราด้วยบางครั้งการทำงานหนักแค่ไหนก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันวิธีที่2อาจจะดีกว่าเพราะทำได้ทันทีอยู่ในการควบคุมของเรามากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีหลายคนที่ยังออมเงินไม่พอกับความต้องการใช้จริงๆ การออมเงินหรือการใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้นั้นสามารถทำได้หลายวิธี เช่นการจัดการงบประมาณ การวางแผนงบประมาณ หรือการตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และรวมถึงการหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ นอกจากนี้การออมเงินหรือใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้นั้นยังช่วยให้เรามีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น และอาจทำให้เรามีโอกาสบรรลุเป้าหมายทางการเงินของเราได้เร็วขึ้น วันนี้ผมนิววีระชัยเลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาคุยกันถึง5วิธีที่ทำให้การใช้จ่ายน้อยลงเป็นเรื่องง่ายและยั่งยืนกันนะครับเรามาเริ่มวิธีแรกกันนะครับหรือเคล็ดลับที่1คือการย้ายไปอยู่เมืองที่มีค่าครองชีพต่ำกว่าสถานที่ที่เราอยู่มีผลต่อไลฟ์สไตล์และค่าใช้จ่ายของเราในมหานครใหญ่ๆเรามักจะมีไลฟ์สไตล์ที่ฟุ่มเฟือยและมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าซึ่งทำให้การสร้างความมั่งคั่งเป็นเรื่องยาก มีน้อยคนนักที่จะร่ำรวยจากการอยู่อาศัยในมหานครใหญ่ๆ คนที่ร่ำรวยที่ผมรู้จักส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเมืองหรือสถานที่ที่มีค่าครองชีพต่ำกว่า พวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่ใจกลางเมืองอย่างอัมสเตอร์ดัมหรือแมนฮัตตัน แต่หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถออกจากมหานครใหญ่ๆได้ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าความมั่งคั่งทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของคุณในอีก5 ปีข้างหน้าหรือไม่ หากคำตอบคือไม่ เพราะคุณมีลำดับความสำคัญอื่นที่สูงกว่าความมั่งคั่งทางการเงิน อย่างน้อยก็ตอนนี้ก็ลุยเลยครับ แต่การอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่จะโอเค ถ้าหากคุณกำลังไล่ตามความฝันที่ทำได้เฉพาะในเมืองใหญ่ๆ เช่นหากคุณมีธุรกิจหรือกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่นั้น หรือคุณกำลังทำงานในบริษัทในฝัน หรือเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง แต่หากความภาคภูมิใจหรือแรงกดดันจากเพื่อนฝูงเป็นแรงผลักดันหลักในการอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ของคุณ ผมขอแนะนำให้คุณย้ายออกไปให้เร็วที่สุดครับ ในปัจจุบันด้วยรูปแบบการทำงานแบบทางไกลหรือรีโมทเวิร์กคุณก็สามารถสร้างอาชีพที่ดีได้โดยไม่ต้องอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ๆอีกต่อไป แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสายงานของแต่ละคนด้วยนะครับ เรามาต่อที่เคล็ดลับที่2นะครับคือการพยายามทำให้การทานอาหารเองเป็นเรื่องง่ายๆคนที่ทานข้าวนอกบ้านบ่อยๆมักจะไม่ตระหนักว่าตัวเองกำลังใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นจริงสำหรับคนที่ไม่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านด้วยแต่พึ่งพาการสั่งอาหารกลับบ้านมากเกินไปเพราะไม่ทำอาหารกินเองที่บ้านความจริงแล้วเงินที่ใช้จ่ายไปกับการกินข้าวนอกบ้านไม่ใช่แค่สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อการเงินของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงนิสัยที่คุณพัฒนามันขึ้นมาด้วย เพราะจากการศึกษาพบว่าคนที่ไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยๆ มักจะประเมินราคาที่ต้องจ่ายในแต่ละสัปดาห์ต่ำกว่าจำนวนที่พวกเขาต้องใช้จ่ายไปจริงๆ และจากนั้นพวกเขาก็จะเพิ่มงบประมาณสำหรับการกินข้าวนอกบ้านในสัปดาห์ถัดไป โดยในเรื่องนี้มีข้อมูลสนับสนุนโดยนักวิจัยได้กล่าวสรุปไว้ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างสม่ำเสมอตลอดการศึกษาก็คือเมื่อผู้คนสรุปงบประมาณการกินข้าวนอกบ้านเป็นครั้งที่2ในระหว่างการทดลองงบประมาณนั้นสูงกว่าที่พวกเขาระบุไว้ในครั้งแรกอย่างมีนัยสำคัญซึ่งสิ่งนี้บอกเราคือเห็นได้ชัดว่าคนที่ไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยๆมาคิดว่าจะใช้จ่ายน้อยลงใน1 สัปดาห์แต่เมื่อสัปดาห์แรกผ่านไปพวกเขาก็พบว่าพวกเขากำลังใช้จ่ายมากกว่าที่ประเมินไว้มากและพวกเขาก็หาเหตุผลมาสนับสนุนการใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนั้นการพยายามหาเหตุผลมาอธิบายการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นคือสิ่งที่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อการเงินของคุณในระยะยาวเพราะคุณติดนิสัยการใช้จ่ายมากขึ้นจากนิสัยนี้ก็จะถูกนำไปใช้กับนิสัยการใช้จ่ายอื่นๆของคุณในที่สุดมาถึงเคล็ดลับที่3นะครับคือการหากิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกดีอย่างยั่งยืนเวลาที่เราซื้อของที่อยากได้สมองเราจะหลั่งสารโดพามีนออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเห็นภาพของสิ่งที่เราอยากได้โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าเมื่อคุณเห็นรูปภาพของสิ่งของที่คุณอยากซื้อตัวรับโดพามีนของคุณจะทำงานและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงติดกับดักการซื้อของตามอารมณ์ได้ง่ายๆแล้วเราจะป้องกันไม่ให้เป็นแบบนั้นได้อย่างไรสิ่งที่ควรทำคือหาสิ่งอื่นมาทดแทนที่กระตุ้นตัวรับโดพามีนของคุณ
มีตัวอย่างของเพื่อนผมคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับในที่นี้ขอสมมุติว่าเขาชื่อสมศักดิ์แล้วกันนะครับสมศักดิ์เคยเล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับวันหยุดสุดสัปดาห์ของเขาที่เขาไปบ้านเพื่อนที่ชนบทเขากับเพื่อนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิ่งและออกกำลังกายไปถึง 4-6 ชั่วโมงต่อวันและเล่นฟุตบอลกับเพื่อนคนอื่นๆในระแวกนั้นเนื่องจากเพื่อนของสมศักดิ์ต้องควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดเนื่องจากปัญหาของสุขภาพพวกเขาจึงกินอาหารที่ปรุงเองที่บ้านซึ่งส่วนใหญ่มาจากสวนผักเล็กๆของเพื่อนผลลัพธ์ก็คือพวกเขาแทบไม่เสียเงินเลยในช่วงสุดสัปดาห์นั้นแต่พวกเขาก็ยังมีความสุขและสนุกกับช่วงเวลานั้นๆสมศักดิ์ยังสังเกตเห็นว่าเขาไม่โหยหาสิ่งที่เขามักใช้เงินซื้อในช่วงวันธรรมดาที่ผ่านมาเช่นกาแฟดีๆหรือการทานอาหารนอกบ้านเพราะเขาจมอยู่กับกิจกรรมต่างๆในช่วงวันหยุดที่นำเรื่องนี้มาเล่าไม่ใช่ว่าเราต้องไปอยู่อาศัยในชนบทหรือกินอาหารที่ปรุงเองหรือปลูกเองเพื่อประหยัดเงินแต่แค่ไม่ใช้เงินเวลาที่คุณเบื่อก็พอเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเอาเวลายามว่างไปเลื่อนดูเว็บไซต์ช้อปปิ้งซึ่งนั่นเป็นนิสัยที่นำไปสู่ความหายนะทางการเงินอย่างรวดเร็วและแทนที่จะทำอย่างนั้นให้ทำสิ่งที่คุณสนุกและไม่ต้องเสียเงินมากเช่นการออกกำลังกายการวิ่งระยะไกลๆการเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากทุกครั้งเพื่อให้ร่างกายหลั่งสารโดพามีนมาถึงเคล็ดลับที่ 4กันแล้วนะครับคือการอย่าซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆเว้นแต่คุณจะวางแผนไว้ตั้งแต่แรกร้านค้าส่วนใหญ่มักออกแบบกลยุทธ์มาเพื่อโน้มน้าวให้คุณซื้อสินค้าต่างๆเพิ่มจากที่คุณคิดไว้แต่แรกตัวอย่างเช่นพนักงานร้านฟาสต์ฟู้ดได้รับการฝึกอบรมให้ถามคุณว่าคุณต้องการเพิ่มรายการ X ลงในรายการสั่งซื้อของคุณหรือไม่ร้านสะดวกซื้อก็เช่นกันส่วนใหญ่มักวางขนมและของว่างไว้ที่เคาน์เตอร์อย่างมีกลยุทธ์เพราะราคาถูกคุณจะตัดสินใจซื้อเพิ่มจากที่คิดไว้ได้ง่ายและสินค้าต่างๆก็มักจะมาพร้อมกับของแถมเพิ่มเติมหากคุณจ่ายเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยแต่การซื้อเพิ่มเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เมื่อสะสมกันมากๆคุณจะพบว่าคุณใช้จ่ายมากกว่าที่คุณตั้งใจไว้อย่างแน่นอนโดยทางออกสำหรับเรื่องนี้ก็คือฝึกที่จะตอบปฏิเสธทุกครั้งที่ได้รับการเสนออะไรก็ตามให้คุณซื้อเพิ่มโดยเพิ่มจากราคาเดิมตามที่คุณคิดไว้ว่าจะซื้อตั้งแต่แรกเพราะหากเปลี่ยนใจในภายหลังคุณก็สามารถกลับไปซื้อได้ไม่ยากอยู่แล้วแต่นอกเหนือจากเงินที่ใช้จ่ายแล้วสิ่งสำคัญคือต้องสร้างนิสัยในการซื้อเฉพาะสิ่งที่คุณตั้งใจจะซื้อจริงๆเพราะเมื่อนิสัยนี้ถูกสร้างขึ้นคุณสามารถหลีกเลี่ยงการจ่ายเงินเกินงบประมาณได้อย่างมีนัยสำคัญซึ่งวันนี้เรามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับคือ 1. ให้คุณวางแผนล่วงหน้าว่าคุณต้องซื้ออะไรก่อนออกจากบ้านทำเป็นลิสต์รายการไว้ได้ก็ยิ่งดีครับสะดวกดีด้วยและ 2. หลีกเลี่ยงการเดินเข้าไปในร้านหรือเปิดเว็บไซต์ช้อปปิ้งเว้นแต่คุณต้องการจะซื้อของที่ต้องการซื้อจริงๆ 3. ตั้งงบประมาณสำหรับแต่ละธุรกรรมแต่ละประเภทไว้ล่วงหน้าเสมอและสุดท้ายครับข้อ 4. ฝึกฝนการปฏิเสธเมื่อถูกเสนอให้ซื้อของเพิ่มเติมซึ่งหากคุณทำตามเคล็ดลับเหล่านี้คุณก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเงินโดยไม่ตั้งใจและประหยัดเงินในแต่ละเดือนได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับมาถึงเคล็ดลับสุดท้ายกันนะครับคือการรักษาฐานะการเงินของคุณให้สมจริงไม่นานมานี้ผมได้พูดคุยกับคนคนหนึ่งที่บอกผมว่าแผนของพวกเขาสำหรับอิสรภาพทางการเงินคือการสร้างธุรกิจจากการลงทุนในธุรกิจที่ทำเงินได้หลาย10 ล้านบาทและสามารถจะซื้อโรลส์รอยซ์มานั่งได้ภายใน2 ปีแต่ในชีวิตจริงแล้วโอกาสที่คนคนหนึ่งจะก้าวจากรายได้เฉลี่ยไปสู่รายได้สูงสุด 0.1% ในระดับท็อปนั้นเป็นการก้าวกระโดดทั้งยิ่งใหญ่และไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ภายใน2 หรือ 5 ปีเพราะเป้าหมายใหญ่ๆแบบนี้ต้องใช้จังหวะและโอกาสรวมถึงความโชคดีมาร่วมด้วยดังนั้นแทนที่จะลองถามตัวเองว่าฉันสามารถหารายได้ได้จริงๆเท่าไหร่และไลฟ์สไตล์แบบไหนที่ฉันสามารถจ่ายได้หรือจ่ายไหวเราไม่ได้อยากประชดตัวเองแต่เราต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราต้องการไลฟ์สไตล์แบบไหนโดยพิจารณาจากฐานะปัจจุบันของเราโดยตระหนักถึงความต้องการและความจำเป็นอย่างแท้จริงของคุณจะสามารถตั้งเป้าหมายทางการเงินที่สมจริงนี้ได้สิ่งนี้ช่วยให้คุณดำเนินกลยุทธ์การใช้จ่ายและรายได้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของคุณสามารถถามคำถามตัวเองต่อไปนี้เพื่อช่วยให้คุณกำหนดเป้าหมายการเงินอย่างแท้จริงที่สมจริง 1. ฉันสามารถหารายได้ได้เท่าไหร่ในอีก1 ปีข้างหน้า 2. ฉันต้องการใช้จ่ายอะไรในแต่ละเดือนและ 3. ฉันต้องการเกษียณอายุเมื่อไหร่เมื่อคุณมีความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับความต้องการและความจำเป็นทางการเงินของคุณแล้วคุณสามารถเริ่มตั้งเป้าหมายที่สมจริงได้
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ5วิธีที่วันนี้เอามาฝากกันเกี่ยวกับการประหยัดเงินที่ง่ายและยั่งยืนมากขึ้นเรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนะครับการออมเงินเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรให้ความสำคัญเพราะมันจะช่วยให้เรามีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเคล็ดลับทั้ง5ข้อที่กล่าวมาข้างต้นจะช่วยคุณเริ่มต้นออมเงินได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องปฏิบัติตามเคล็ดลับเหล่านั้นอย่างสม่ำเสมอการออมเงินไม่ใช่เรื่องยากครับแต่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนเช่นเดียวกับนิสัยอื่นๆที่เราต้องปรับเปลี่ยนหากคุณเริ่มต้นด้วยการออมเงินเพียงเล็กน้อยในแต่ละวันหรือในแต่ละสัปดาห์เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะพบว่าคุณมีเงินออมเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจดังนั้นอย่ารอช้านะครับเริ่มต้นออมเงินตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตทางการเงินที่มั่นคงของคุณเนื้อหาวันนี้ก็จบลงแล้วหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและหากใครยังไม่ Subscribe ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้เจอกันได้บ่อยๆทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์วันนี้ผมนิว วิราชัยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ